สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาพาเด็กๆมาฝึกทำแบบฝึกกันนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่17คำที่มีความหมายตรงข้ามกันนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้าที่104นะคะเรามาดูแบบฝึกที่1ก็คือให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวัน เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านตามครูนิวนะคะ ไฟสว่าง หนทางมืด ประตูฝืด ถนนลื่น ขึ้นบันได ไต่ลงเขา สำลีเบา กระเป๋าหนัก ไม่เกลียดกัน ปันความรัก อย่าช้านัก รีบเร็วไว รู้จักให้ ไม่รอรับ เส้นคดงอ นั้นไม่ตรง ไม่ทำผิด คิดให้ถูก คิดสร้างสรรค์ ไม่ทำลาย เด็กๆได้ฝึกอ่านกันแล้วนะคะ ต่อไปกิจกรรมที่2ให้นักเรียนเติมอักษรลงในช่องว่างให้เป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกัน มาดูคำที่1คำว่าสะอะไรสะอาดนะคะสะอาดเดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสีตัวหนังสือเอาเป็นสีแดงนะคะสะอาดตรงกันข้ามกับคำว่าอะไรเอ่ยก็คือคำว่าตกกระปรกตัวที่หายไปก็คือตัวคำว่าปรกคือรอเรือนะคะต่อไปคำว่าคดโกงตรงกันข้ามกับคำว่าซื่อสัตย์คดโกงตัวอะไรหายไปคอโอดอคดก็กอโองอโกงนั่นเองต่อไปคำว่าซื่อสัตย์ซื่อสัตย์ตัวที่หายไปคือตัวสอเสือสออะอยการันนั่นเองนะคะคดโกงตรงกันข้ามกับคำว่าซื่อสัตย์ต่อไปคำว่ายากจนตรงกันข้ามกับคำว่าเด็กๆลองคิดสิคะก็คือคำว่าร่ำรวยนั่นเองยากจนเติมตัวยากอยากอโอนอจนต่อไปร่ำรวยรำไม่เอกร่ำรวยคือตัวรออวยอรวยคำถัดไปคำว่าติ๊กตอกติ๊กตอกเด็กๆลองคิดแล้วก็ตอบก่อนครูได้นะคะคือคำว่าสวยงามตรงข้ามกับคำว่าขี้เหร่นะคะตัวที่หายไปคือสออวยอสวยงามงออามองามขี้เหร่ตัวที่หายไปคือตัวหอหีบนั่นเองหอรอเอเหร่ไม่เอกเหร่ขี้เหร่ต่อไปข้อความสุดท้ายคำสุดท้ายคือคำว่าความสุขตัวที่หายไปคือตัวขอไข่ความสุขตรงข้ามกับคำว่าความทุกข์นั่นเองนะคะทออุกอขอการันทุกข์ความทุกข์นะคะนี่คือคำที่มีความหมายตรงข้ามกันนะคะกิจกรรมที่2ต่อไป
กิจกรรมที่3ให้นักเรียนอ่านข้อความต่อไปนี้แล้วเขียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกันให้เด็กๆอ่านตามครูนิวนะคะให้อ่านตามครูก่อนคนกล้าไม่กลัวดีชั่วอย่างไรอยู่เหนือหรือใต้รีบไปรีบมาทางรกไม่เตียนภาคเพียรเถิดหนาเกียรติคร้านจะพาไร้ค่าไม่เจริญนะคะไร้ค่าไม่เจริญเรามาดูก่อนให้เด็กขีดเส้นใต้ก่อนนะคะขีดเส้นใต้ไปพร้อมกับครูได้เลยนะคะเอาสีส้มนะคะจากบทที่1คนกล้าไม่กลัวคำที่ตรงกันข้ามกันคือคำว่ากล้ากับคำว่ากลัวประโยคถัดไปดีชั่วอย่างไรวรรคถัดไปนะคะก็คือดีกับชั่วนั่นเองวรรคถัดไปวรรคที่3อยู่เหนือหรือใต้คือคำว่าเหนือและคำว่าใต้ที่ตรงข้ามกันรีบไปรีบมาคำที่ตรงกันข้ามกันคือคำว่าไปกับคำว่ามาวรรคถัดไปนะคะทางรกไม่เตียนคือคำว่ารกกับคำว่าเตียนเตียนก็คือเหมือนป่าที่มันรกร้างนักเรียนพอเขาถางหญ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็คือจะเรียบเตียนนั่นเองก็คือมันสะอาดแล้วนะคะไม่รกนั่นเองต่อไปวรรคถัดไปภาคเพียรเถิดหนาอันนี้ยังมีนะเกียรติค้านจะพาดังนั้นคือคำว่าภาคเพียรตรงกันข้ามกับคำว่าเกลียดค้านจะพาไร้ค่าไม่เจริญเห็นไหมคะคำตรงกันข้ามมีแค่นี้แล้วก็ให้เด็กๆนำคำตรงกันข้ามมาเขียนในบรรทัดข้างล่างเช่นกล้าตรงกันข้ามกับคำว่ากลัวนะคะต่อไปหนูก็เว้นหน่อยดีตรงกันข้ามกับคำว่าชั่วคำถัดไปคำว่าเหนือตรงกันข้ามกับคำว่าใต้หนูก็มาเขียนลงในบรรทัดแบบนี้นะคะแล้วเดี๋ยวหนูก็ฝึกเขียนให้ครบนะคะก็จะเหลือคำว่ารกเตียนภาคเพียรเกียรติค้านเขียนให้เสร็จเลยก็ได้นะคะมีไปตรงกันข้ามกับคำว่ามาต่อไปรกตรงกันข้ามกับคำว่าเตียนและสุดท้ายภาคเพียรตรงกันข้ามกับคำว่าเกียจคร้านคร้านนะคะนี่ก็คือกิจกรรมที่3เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปกิจกรรมถัดไปกิจกรรมที่4ให้นักเรียนเขียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกับคำที่กำหนดนั่นเองข้อที่1ก็คือข้างบนจะต้องตรงกันข้ามกับคำว่าอะไรเอ่ยใครคิดออกแล้วข้างบนก็ต้องตรงกันข้ามกับคำว่าข้างล่างต่อไปเสื้อครับต้องตรงกันข้ามกับคำว่าเสื้อรออัวมอหลวมรสเปรี้ยวตรงกันข้ามกับรสเปรี้ยวจะต้องตรงข้ามกับอะไรเอ่ยก็คือหอวออานอหวาน
ต่อไปร้องไห้ตรงกันข้ามกับคำว่าหัวเราะเราะและคำสุดท้ายสามัคคีตรงกันข้ามกับคำว่าเราจะต้องสามัคคีกันและตรงกันข้ามกับคำว่าถ้าอะไรทะเลาะนะคะเราจะไม่ทะเลาะกันถ้าทะเลาะกันก็จะเกิดความแตกแยกไม่สามารถคีกันนั่นเองนะคะกิจกรรมที่4เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปคุณครูจะขึ้นกิจกรรมที่5ให้นักเรียนเติมคำที่มีความหมายตรงข้ามกันลงในช่องว่างของแต่ละข้อให้ได้ใจความสมบูรณ์ข้อที่1ปู่ย่ามีอายุอะไรเอ่ยปู่ย่าจะต้องมีอายุมากนั่นเองหลานมีอายุน้อยนะคะไปข้อที่2เขากินข้าวจนอะไรมออีไม่เอกอิ่มแต่ยังหิวน้ำนะคะก็คืออิ่มตรงกันข้ามกับคำว่าหิวต่อไปข้อที่3เลขข้อนี้มันเป็นยังไงมันง่ายแต่ข้อนั้นโจทย์ซับซ้อนจึงง่ายตรงข้ามกับคำว่ายากนั่นเองนะคะยากกว่าต่อไปข้อที่4เอกเดินเข้าไปไหนก็คือไปในห้องเขาให้เพื่อนรออยู่ข้างนอกในตรงกันข้ามกับคำว่านอกและข้อสุดท้ายประตูบานนี้เปิดโดยการจะต้องอะไรออกก็ต้องผลักออกแต่บานนั้นต้องดึงเข้ามาดังนั้นผลักตรงกันข้ามกับคำว่าดึง5 ข้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะไปเราจะขึ้นบทสรุปนะคะบทสรุปความเข้าใจการเรียนรู้ที่มีความหมายตรงข้ามกันทำให้ฉันเข้าใจว่าคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกันเนี่ยนะคำที่มีความหมายตรงข้ามกันเนี่ยมีประโยชน์คืออะไรเด็กๆคิดว่าที่เราเรียนคำที่มีความหมายตรงข้ามกันเนี่ยมีประโยชน์ยังไงล่ะอย่างเช่นหวานตรงข้ามกับคำว่าเปรี้ยวอ้วนตรงข้ามกับคำว่าผอมเนี่ยทำให้เราเป็นยังไงมาช่วยกันคิดหรือคำที่เราเรียนมาเนี่ยคำที่มีความหมายตรงข้ามกันเนี่ยเป็นคำที่มีความหมายตรงข้ามกันมันเป็นยังไงล่ะนักเรียนที่เราเรียนมาคำที่มีความหมายตรงข้ามกันเนี่ยก็คือสามารถอธิบายลักษณะนะสามารถอธิบายลักษณะหรือสามารถบรรยายดีกว่าเนาะสามารถบรรยายลักษณะได้ชัดเจนขึ้นเนาะก็คือคำที่มีความหมายตรงข้ามกันเนี่ยก็คือมีประโยชน์นะคะก็คือคำที่มีความหมายตรงข้ามกันเนี่ยสามารถบรรยายลักษณะให้ชัดเจนได้ชัดเจนยิ่งขึ้นทำให้เราเข้าใจความหมายนั้นดีขึ้นนะคะกิจกรรมวันนี้นะคะแบบฝึกวันนี้เด็กๆเขียนให้เรียบร้อยนะคะพอหนูทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูในไลน์นะคะเวลานักเรียนส่งอย่าลืมเขียนชื่อติดทุกหน้าด้วยนะคะเวลาคุณครูตรวจเช็คคุณครูจะได้ดูและตรวจเช็คงานของเด็กๆไม่ตกหล่นนะคะวันนี้พบกันเพียงเท่านี้นะคะให้เด็กๆดูแลสุขภาพและฝึกอ่านหนังสือด้วยนะคะสวัสดีค่ะ